นักวิทยาศาสตร์พยายามขุดค้นและศึกษาโครงกระดูกของมนุษย์โบราณสายพันธุ์ต่างๆมานานแล้วเพื่อให้ทราบถึงที่มาของมนุษย์ในยุคปัจจุบันหรือโฮโมซาเปียนแต่การพยายามดังกล่าวก็ยังทำให้พวกเขาค้นพบสิ่งอื่นๆตามมาด้วยเช่นอุปกรณ์ล่าสัตว์ของมนุษย์โบราณงานศิลปะบนผนังถ้ำหรือภาชนะต่างๆที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อการดำรงชีวิตซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของมนุษย์โบราณเหล่านั้นนอกจากนั้นก็ยังค้นพบกับหลักฐานต่างๆที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคโบราณก็ให้ความสำคัญกับเด็กในสังคมของพวกเขาเช่นกันซึ่งหลักฐานอันเกี่ยวกับเด็กในยุคโบราณจะมีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้างวันนี้อับดุลจะมาเล่าให้ฟังครับ 1. รอยมือและรอยเท้าของเด็กยุคหินนักโบราณคดีได้ค้นพบรอยมือและรอยเท้าของเด็กๆยุคหินที่แหล่งโบราณคดีลากาม่าซึ่งอยู่ที่ชุมชนปกครองตนเองกันตาเบียประเทศสเปนโดยเป็นรอยเท้าในส่วนส้นเท้าและนิ้วหัวแม่เท้าของเด็กอายุประมาณ 6-7 ปีจำนวน14รอยมีอายุประมาณ 16,500 ปีมาแล้วและมีรอยประทับของข้อศอกรวมอยู่ด้วยนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าบรรดาเด็กน้อยที่เป็นเจ้าของรอยเท้าดังกล่าวนั้นกำลังติดตามพ่อแม่ของพวกเขาไปยังแหล่งน้ำที่มีการทำประมงนอกจากนั้นในแหล่งโบราณคดีเดียวกันนี้ก็ยังพบกับรอยประทับของฝ่ามือเด็กๆบนผนังถ้ำมอนเตคาสติโยอีกด้วยโดยรอยประทับฝ่ามือในถ้ำนี้มีอายุประมาณ 17,000 ปีและเป็นรอยประทับที่มีสีสันด้วยนอกจากประเทศสเปนแล้วก็ยังมีการค้นพบรอยประทับของฝ่ามือเด็กในยุคก่อนประวัติศาสตร์ภายในถ้ำฮูฟิแยกของประเทศฝรั่งเศสอีกด้วยโดยนักโบราณคดีสันนิษฐานว่ารอยประทับฝ่ามือที่เป็นรูปทรงพุ่มไม้เหล่านี้เป็นของเด็กๆอายุประมาณ 2-5 ปีและศิลปินในยุคนั้นน่าจะอุ้มเด็กๆขึ้นไปประทับรอยมือเนื่องจากภาพดังกล่าวอยู่สูงจากพื้นถ้ำมาก 2. ภาพเหมือนของเด็กยุคหินนอกจากการค้นพบรอยมือและรอยเท้าของเด็กในยุคหินแล้วนักโบราณคดีก็ยังค้นพบรูปปั้นหรือรูปสลักของคนที่มีขนาดตัวเล็กซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของเด็กโดยรูปปั้นมีลักษณะที่แตกต่างไปจากเด็กทั่วไปเนื่องจากมีส่วนศีรษะที่โตกว่าปกติซึ่งน่าจะเป็นเพราะเด็กที่มาเป็นแบบให้กับศิลปินในยุคนั้นมีอาการของภาวะศีรษะโตส่วนร่างกายก็อยู่ในท่างอและไม่ได้ปั้นอวัยวะเพศเอาไว้ด้วยโดยรูปสลักนูนต่ำของเด็กที่มีลักษณะดังกล่าวนั้นถูกค้นพบที่ถ้ำหมู่บ้านลามาเช่ประเทศฝรั่งเศสเป็นรูปเด็ก5คนที่มีศีรษะโตกำลังเต้นรำแสดงให้รู้ว่าเด็กๆในยุคสมัยนั้นก็มีส่วนร่วมทางสังคมกับผู้ใหญ่เช่นกันต่อมาก็มีการค้นพบรูปปั้นของหญิงมีครรภ์กับทารกที่เมืองกาสเตนอนประเทศสเปนโดยที่รูปปั้นเด็กยังคงมีสายสะดือติดอยู่และรูปปั้นของหญิงสาวที่กำลังคลอดบุตรที่เมืองเตรูเอลประเทศสเปนเช่นกันโดยรูปปั้นของทั้งสองแหล่งโบราณคดีนี้อยู่ในยุคหินใหม่ 3. ของเล่นของเด็กยุคหินเมื่อเด็กในยุคหินก็ยังคงเป็นเด็กเช่นเดียวกับเด็กในยุคดิจิทัลดังเช่นปัจจุบันนี้ดังนั้นผู้ใหญ่ในยุคหินก็มีการประดิษฐ์ของเล่นให้กับลูกหลานของพวกเขาเช่นกันดังที่มีการค้นพบรูปสลักขนาดเล็กของหัวหมีหรือหัวควายไบซันที่แกะสลักมาจากกระดูกสัตว์และรูปสลักสิงโตถ้ำที่แกะสลักมาจากเขาของกวางเรนเดียร์ซึ่งของเล่นทั้งหมดนี้ถูกค้นพบที่ถ้ำแห่งหนึ่งที่เมืองอิสตูริสประเทศฝรั่งเศสและมีอายุประมาณ 12,000 ปีของเล่นทั้งหลายที่ค้นพบที่ถ้ำในเมืองอิสตูริสนี้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่านอกจากจะเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงของเด็กๆแล้วก็ยังใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนด้วยเนื่องจากเมื่อเด็กยุคหินเหล่านี้เติบโตขึ้นพวกเขาจะได้รู้จักกับสัตว์เหล่านี้และสามารถเอาตัวรอดจากความดุร้ายของพวกมันได้นอกจากของเล่นที่เป็นรูปแกะสลักแล้วก็ยังมีการค้นพบวงล้อหรือจานแบนที่ทำมาจากกระดูกในถ้ำหลายแห่งที่เมืองอัลฟอสเดชอเรโตซึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองกันตาเบียประเทศสเปนวงล้อหรือจานแกะสลักเหล่านี้มีการแกะสลักรูปสัตว์หรือสัญลักษณ์ต่างๆไว้ที่ทั้งสองด้านของวงล้อส่วนที่กลางวงล้อก็เจาะรูนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าถ้าร้อยเชือกเข้าไปที่กลางวงล้อแล้วดึงเชือกให้วงล้อหมุนไปมาแล้วเด็กยุคหินก็อาจจะได้เห็นรูปสัตว์ที่แกะสลักเอาไว้เคลื่อนที่ไปมาได้ซึ่งเป็นการเล่นสนุกที่มาพร้อมกับการเรียนรู้ลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์เหล่านั้นไปด้วยส่วนของเล่นเด็กอีกชิ้นหนึ่งที่ค้นพบในประเทศสเปนก็คือรูปสลักที่มีดวงตาใหญ่ยักษ์1คู่ซึ่งนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปนกฮูกตาโตและเด็กเป็นผู้แกะสลักขึ้นมาเอง 4. ขวดนมยุคโบราณ
แม้ว่าการเลี้ยงเด็กทารกในยุคโบราณอาจจะไม่มีเครื่องใช้ที่ทันสมัยดังเช่นในปัจจุบันก็ตามแต่ก็ปรากฏว่ามีการใช้ขวดนมกันแล้วดังที่จูลีดันนักโบราณคดีเชิงชีวโมเลกุลจากมหาวิทยาลัยบริสตอลประเทศอังกฤษได้ค้นพบภาชนะที่มีลักษณะคล้ายกับถ้วยจำนวน3ใบจากหลุมฝังศพของเด็กในยุคเหล็กและยุคสำริดในแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนีโดย2ใบมาจากสุสานที่มีอายุประมาณ800ถึง450ปีก่อนคริสตกาลส่วนอีกใบมีอายุประมาณ 1,200 ถึง 800 ปีก่อนคริสตกาลภาชนะทั้ง3ใบนี้มีพวยแคบๆคล้ายกันทั้งหมดส่วนตัวภาชนะทำเป็นรูปสัตว์เพื่อเป็นการทดสอบว่าภาชนะทั้ง3ใบนี้เคยใช้บรรจุสิ่งใดมาก่อนนางจูลีดันจึงได้ทำการทดสอบโดยการขูดภายในภาชนะเพื่อนำเศษผงที่หลุดออกมาไปทำการวิเคราะห์ทางเคมีอย่างละเอียดซึ่งก็ปรากฏว่าภาชนะทั้ง2ใบเคยใช้บรรจุนมจากสัตว์เคี้ยวเอื้องประเภทวัวส่วนภาชนะใบที่3นั้นเคยใช้บรรจุนมจากสัตว์อื่นที่ไม่ใช่วัวดังนั้นเมื่อภาชนะนี้ถูกค้นพบในสุสานของเด็กประกอบกับเคยบรรจุน้ำนมเช่นนี้นางจูลีดันและทีมงานจึงได้สันนิษฐานว่าภาชนะทั้ง3ใบน่าจะเป็นขวดนมของเด็กในยุคก่อนประวัติศาสตร์หากข้อสันนิษฐานนี้ถูกต้องการค้นพบขวดนมของเด็กยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็อาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์ได้พยายามค้นหาวิธีอำนวยความสะดวกในการป้อนอาหารให้กับเด็กทารกมาตั้งแต่ยุคหินแล้วและการป้อนน้ำนมจากสัตว์ให้กับทารกก็อาจจะทำให้อัตราการเสียชีวิตของเด็กๆในยุคนั้นสูงมากเนื่องจากติดเชื้อจากแบคทีเรียในน้ำนมสัตว์ 5. โรงเรียนในยุคหินเราเริ่มไปโรงเรียนกันเมื่อไหร่ในโลกยุคหินที่มนุษย์โบราณยังคงต้องต่อสู้กับธรรมชาติอันโหดร้ายเพื่อความอยู่รอดก็จะเป็นที่แน่นอนว่ายังไม่มีโรงเรียนเกิดขึ้นแต่การศึกษาวิชาความรู้ซึ่งเน้นหนักไปในทางการเอาชีวิตรอดนั้นจะเกิดขึ้น2ระยะโดยระยะแรกนั้นเรียกว่าช่วงก่อนออกเรือนเด็กจะเรียนรู้จากพฤติกรรมของพ่อแม่ซึ่งก็คือว่าถ้าพ่อแม่ทำอะไรเด็กก็จะทำตามอันเป็นกลไกตามธรรมชาติต่อมาเมื่อเข้าสู่ระยะที่2ที่เรียกว่าช่วงหลังออกเรือนเด็กจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะทำตามคนอื่นๆในเผ่าต่อไปและมีการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรงของตนเองส่วนสถานที่ที่มีความใกล้เคียงกับโรงเรียนในยุคปัจจุบันมากที่สุดนั้นปรากฏอยู่ในบันทึกของเฮโรโดตัสนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณที่มีชีวิตอยู่ในช่วง 484 ถึง 425 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็คือสโกเล่เป็นสถานที่ที่มีการสอนวิชาการต่างๆและในเวลาต่อมาชื่อของสถานที่แห่งนี้ก็เป็นรากศัพท์ของคำว่า school หรือโรงเรียนในปัจจุบัน 6. สุสานของเด็กยุคโบราณเมื่อเด็กในยุคโบราณเสียชีวิตลงนั้นก็มีการขุดหลุมฝังศพเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ดังที่มีการค้นพบหลุมฝังศพของเด็กที่เมืองบูโกสประเทศสเปนภายในหลุมพบโครงกระดูกของเด็ก10คนโดยเป็นโครงกระดูกของเด็กชายวัย5 ขวบ1โครงส่วนอีก9โครงนั้นเป็นของเด็กวัยรุ่นที่มีอายุประมาณ 11-15 ปีโครงกระดูกเหล่านี้มีความเก่าแก่ประมาณ 350,000 ปีโดยมีการสวมเครื่องแต่งกายให้ศพเป็นอย่างดีและมีการฝังเครื่องสังเวยต่างๆรวมถึงดาบลงไปด้วยส่วนในประเทศอิตาลีก็มีการค้นพบหลุมฝังศพของเด็กอยู่หลายหลุมภายในถ้ำที่หมู่บ้านฟินาเล่ลิกูเรโดยหลุมศพที่น่าสนใจนั้นเป็นของเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ15 ปีสวมเครื่องแต่งกายหรูหราที่ประดับประดาไปด้วยเปลือกหอยเจาะรูสวมสร้อยที่ร้อยอยู่กับจี้ที่ทำมาจากงาช้างแมมมอธส่วนภายในหลุมมีการบรรจุคาถา4 อันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงอำนาจเขากวางเอลฟ์และแผ่นหินเหล็กไฟขนาด25 เซนติเมตร 1 ชิ้นในยุโรปเหนือก็มีการค้นพบหลุมศพของเด็กยุคโบราณในแหล่งโบราณคดีมาจนซูประเทศฟินแลนด์โดยเป็นโครงกระดูกของเด็กชายวัยประมาณ 3-10 ปีสวมเสื้อกันหนาวแบบมีฮู้ดคลุมศีรษะมีการบรรจุหัวลูกศรขนเหยี่ยวและซากของสุนัขเอาไว้ที่ปลายเท้าด้วยส่วนบนหลุมก็มีการใช้ดินเหลืองกลบปากหลุมเอาไว้นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าโครงกระดูกของเด็กรายนี้น่าจะเป็นของชนชั้นสูงของเผ่าในตอนนั้นแม้ว่าเด็กในยุคโบราณอาจจะไม่ได้มีสถานะทางสังคมเทียบเท่ากับผู้ใหญ่ก็ตามแต่จากหลักฐานทางโบราณคดีต่างๆที่ค้นพบก็แสดงว่าเด็กก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่ภายในสังคมดังที่ปรากฏว่ามีการประดิษฐ์ขวดนมขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการป้อนอาหารรวมถึงการทำพิธีฝังศพเด็กที่วายชนแม้ว่าอาจจะมีการแบ่งชนชั้นในสังคมอยู่บ้างก็ตามและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีว่าเรานั้นมีภูมิปัญญาและความละเอียดอ่อนทางความคิดที่สูงส่งกว่าสัตว์เดรัจฉานทั่วไป